어퍼로 의사 깡대 의사베 깡 어퍼로 하데 띠가 비춰줘 밖에 비춰리고 니만 눈에 비춰제 아수요 어두 어퍼로 비바타 도 시부베 몰 비바 어퍼로 띠야 비띠야가 도 시나 도 비춰 레 의사비 또 꼬타 꼬 비춰 지디 밤에 고 의사베 깡다 의사 쯔라다베 깡 어퍼로 빙마가면 보이나 말아요. 네, 마태복음 5장 3절 말씀에 보면은 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 저희 것임이라고 했습니다. ดังนั้นในพระธรรมมัทธิวนั้นมัทธิวบทที่5ข้อที่3นั้นจึงได้กล่าวไว้ว่าผู้ที่มีใจอ่อนน้อมจิตวิญญาณก็เป็นสุขเพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขานั่นเองแต่พระพุทธเจ้ามาแผ่เดียวkalau ni dia tak macam dia kana dengar kalau set mau kalau dia pun kalau kita pun tak boleh dia pun cerita tole yo pun tak boleh okey materi kana dengar kana set mau kalau boleh ni ma ko habe go be jo obo be yo de alo ko no ma mu mi le yo be mu mi yo de pun tak boleh 이 겸손한 마음이라는 것은 그 물질적인 탐욕 또 집착 그런 이기심을 버리고 모든 일에 겸손하며 하나님과 영적인 진리를 갈망하는 것을 의미합니다. ดังนั้นการมีจิตใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนหมายถึงการละทิ้งความโลภในวัตถุความยึดติดหรือการยึดติดและความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวถ่อมตนในทุกสิ่งและปรารถนาถึงพระเจ้าและสัจธรรมทางจิตวิญญาณเท่านั้นผู้กล่าวว่านีมานูเนเนเวจะกุจอหักเฮบิทางาหุมาลาเวโยเวอโลจะกุจอผู้กล่าวเป็นนนีมานูเนเวที่จะจอเวโลโกหักเฮบิโชเลผู้กล่าวโยเวจะกุสีลายเวโอโซซาพอลูฮึกาเวโมจิติปาตาสีลายเวเจอชิตาชิบาเวจอนะโอสีลายเวตามาอุปเวจอ네, 아수요 카요베 어떤 이마디가 베게 샤마돈 부베 체비티주 어주 치티파 어 마디가 베레 조티가 베 조게 무사 폴로제티 도로베 조티가 조하 폴로베 깡티파타 시불레 올롱베 티파타 제조 오가루가 베 치빌레 니마누네 베 조티파 폴로베 조베 조티파 ก็คือมาลาเจริโอ 네, 하나님이 돌보시는 자는 어떤 자니까 두 번째로는 바로 자신의 죄를 인정하고 회개하는 사람입니다. ประการที่สองผู้ประการที่สองนั้นคือคุณต้องกลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงห่วงใยได้อย่างไรในประการที่สองนะคะคือผู้ที่ยอมรับในบาปของตนและกลับใจกุศลหักกาลตุเวกุศลมาจตุเวจอหักเฮติตุเวเลนิมาติมาอาสุโยอตัวปฏิยาตาเวปิมบาตาหาจุเลปอดอฟปุเวงาเลติยาเอาโลเตชิเลดอฟปุเวโชวาเพเบ 하나님은 이렇게 성령의 감동을 받고 자신의 죄를 뉘우치는 사람들을 돌보십니다. พระเจ้าทรงห่วงใยผู้ที่มีจิตใจที่ได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และกลับใจจากบาปของตนนั่นเองพวกเราเป็นวิชาจบหากให้วิชอฐานีมาโจวิริกุโกดากีวิโอหาผู้ชนอุวิติกาออกโลเชอาวิถาปาโตเลชออุวิติกาเลยุวินีมาจอยุติยาตาเวบิมบาทาจุนีโมเลยุวิติยาตาบิมบาโอยุโกโตโตเจวิชอจิติปาโปรวิชา니만 저비요 고비타 하카비비 저페비요 고이타 말라비 마태복음 5장 4절 말씀에 보면은 애통하는 자는 복이 있나니 저희가 위로를 받을 것이라고 했습니다. พระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อที่4นั้นได้กล่าวไว้ว่าผู้ที่โศกเศร้าก็เป็นสุขเพราะเขาจะได้รับการปลอบโยนนั่นเองmateri kana venga makana oma pochike putayo le do haga habe jogo obo uyo holoko
요다 니마살라피도요 데 이거 걸고다요. 죄로 인해서 이렇게 극심한 고통을 느끼는 사람들은 결국은 그 죄를 미워하고 버릴 수 있게 되는 것입니다. ผู้ที่ได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเนื่องจากบาปในที่สุดก็จะเกลียดชังบาปนั้นและสามารถละทิ้งบาปนั้นได้นั่นเองอุกะเบลชอตีกาวิบาอุเบทากาติยะตาปุเลวิบาทาปาโตชนนิมาขอโตหากาหาเลมาเถกาขาจาตาเวโชเวติพาเลวิบาอุเบอจิฐานโย你保家队友来我违法违的就不如说七八个有回答嘛那没有。 자, 시편 34편 18절에는 여호와는 마음이 상한 자에게 가까이 하시고 자기 죄를 회개하는 자를 구원하시느니라고 했습니다. ดังนั้นในพระธรรมสดุดีบทที่34ข้อที่18ก็ได้กล่าวไว้เช่นกันพระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่มีใจแตกสลายและทรงช่วยผู้ที่กลับใจจากบาปนั่นเองชิมูวิลีออกพโลจะไปพูดตาวิโรเลยชิมูวิลีกันเอาเวเซจิออกมาชิมูวิลีกันเอาเวเซจิออกมากันไอติจิหิมาออกพโลจะไปพูดตาวิตากามวิโยกุชันเนนิมาลุเชวิโชวออกปานีโลเทตาเวโย동그 마저베 저거다 여보 비도요 대고다요. 자, 하나님이 돌보시는 자는 어떤 자가 이제 세 번째로는 하나님의 말씀으로 인하여 떠는 사람입니다. ประการที่สามเราต้องกลายเป็นผู้ที่พระเจ้าห่วงใยเราจะทำจริงไรคือเป็นผู้ที่ตัวสั่นกลัวตัวสั่นเพราะพระชนะของพระเจ้านั่นเองงากุชานิมาโจตัวกุชาหักกาปีเสพาเพตตัวกุชาหักกาลาตูอปงหักพิธีอาทิตย์ตัวเสมาติมาโปรโนมุเลเจโชวิธีอะไรกุชาวิโตโพธาปะตัวเลยโปเชเวโชติอามาเพตโย 자, 이 성경의 한 구절이라도 어기면은 죽을 줄 알고 자기 생명보다 말씀을 더 소중히 여기면서 오직 말씀에 순종하기 위해서 모든 것을 희생할 각오가 되어 있는 사람입니다. เขานั้นเป็นคนที่รู้ว่าตนเองจะต้องตายหากละเมิดแม้แต่คำเดียวในพระคัมภีร์ให้ความสำคัญกับพระวจนะยิ่งกว่าชีวิตและยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปฏิบัติตามพระวจนะแต่เพียงผู้เดียวโทวิธีการไหนเจเสมาติมาปรุโนวิชาวิโตโคถาปะโตกาโคเชปิโยกุเรโชวิธีการขัดกิกาติขัดกิแผเจวิโยเลกุชาวิโตโคติโคเอกาติโคเออุเบลปโลติยาเลมานาอยู่กาโยเลกาสิตุวิโยเตยุเพตินิมาปรุโตเชตาวิโชเพวิโยอปุกากุชาวิโตโคถาอาจิติวิโยเวอาสากาติเชเชบิอาเกอาเกกากุชาวิโตโคโยอาจิติจาวิโชติยาติกาเพวิโยเจโยติจิลิลิอปุโลอากุชาวิโตโคอากานาจูเลกุชาวิโตโคอากาเจตุอปุติจิลิลิกาโยชิบากาวิโชติกากุชาวิโตโคโคลิเจติกาบาเชวิโชติกาเพวิโยกุตากาโมโย 자, 하나님은 하나님의 말씀, 즉 자신의 말씀을 지키다가 소유물을 잃고 집에서 쫓겨나고 또 고난을 겪는 사람들을 돌보십니다. พระเจ้านั้นทรงดูแลผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินผู้ที่ถูกขับไล่ออกจากบ้านผู้ที่ประสบความทุกข์ยากเพราะรักษาพระวจนะคำของพระองค์นั่นเองวิชาเลชอบกิริธายนยาชาเจตุเวเลโกโกอุสิมุจิติภาสุกายวิโชติกาถาอยู่เจสุเยพมาเจจเยอุกะบาวิโชติกาถาอยู่และतो हागा हावे आगा पूछे विचो छोचिति पा गा पूछे वे ओजो चिति पाले गुसावी तो खो था पातोले
우시모지가 수베 수예고가 또이가 우비베 너하가 부베 우샤도 과타파토레 가부제를 조지대 파네 우산 하사비도요 그게 말하는 자, 이 신자들은 하나님의 말씀이 돈이나 또 명예나 영광보다도 더 크고 중요하다는 것을 알아야 합니다. 그러므로 그들은 이러한 모든 것을 다 버리고 오직 두려움으로 떨림으로 하나님의 말씀을 순종하는 것입니다. ผู้เชื่อนั้นต้องรู้ว่าพระเจ้าของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าสำคัญกว่าเงินทองสำคัญกว่าเกียรติยศสำคัญกว่าความรุ่งโรจน์ดังนั้นพวกเขาจะต้องละทิ้งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดและปฏิบัติตามพระเจ้าของพระเจ้าด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นเท่านั้นอยู่วิชที่พาเจพักกิกาติตัวเลยพักกิกาสิจบเลยอยู่วิชที่พาเลยอยู่สิตาเวชาวิโตโปเลยเต็มจุลิเดอาเกกาอภุขะจาเวอาจิอุจาเวผู้เสียอาเกกาอาจิอุเวอภุขะเวอาจาอเมียผู้อาเกกาอภุขะเวชีวิตที่พาทายุ่งเวขุยจาที่พาอจุจิขับไปทากาชิบาเวโยเล่ผู้ชาวิโตโปอภลูโปเจเล꼭 치즈를 조디파가 되면 돼 말하면 자, 하나님을 섬기는 바른 자세 이제 두 번째는 3절로 4절에 보니까 우리는 형식적인 예배를 드려서는 안 됩니다. ประการที่สองที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในทัศนคติที่ถูกต้องในการรับใช้พระเจ้าในประการที่สองหัวข้อเรื่องพระธรรมข้อที่3 ถึง 4เราต้องไม่จัดพิธีบูชาอย่างเป็นทางการนี่มาที่มาเรารู้มากันให้เสมาเดี๋ยวออกมางาหูชาเบกูชาจลาตาเบก้าวปลุกตีวิทยาท่าตีข้าโดข้ากาโจปีวิอยู่แม่เว้ยนี่มาพอเรารู้มาก็แต่ละหินตัวเวน้องงาหูชาท่าชิโมตัวเวโอจิโอเวโจเกโอลีโอข้าบีข้าลอยโอลีโอข้าเจยุติตาเลตีเว왜 어로지 당하는일에 이유가이사 자, 하나님은 이렇게 형식적인 예배를 기뻐하지 않습니다. พระเจ้าไม่พอพระทัยกับนาการนมัสการตามพิธีการนั่นเองวิชาที่มาโจไปจบเลยเอาเลี้ยวข้าวพลูเจอยู่เลยวิชาฐานชิมไปจบเอาเลี้ยวข้าวพลูเจตีเลยวิชาฐานชิมเจวิชามาโจคุยตามาเล่าเลย 이렇게 하나님께서는 만약에 소나 또 양을 제물로 바치는 그런 형식적인 행위나 또 향을 피우는 그런 행위를 받지 않으십니다. พระเจ้านั้นไม่ทรงยอมรับการที่เราถวายวัวหรือแกะเป็นเครื่องบูชาตามแบบแผนหรือการจุดธูปบูชาตามแบบแผนที่จำเป็นต้องทำนั่นเองวิชาโยหักอยู่มากาเวจเกอตุมาเลโกโนกาหุวิชาถัดตุตาเวเจโนตุตามาโกโยเอตุตาเวมาโกเลโอลีโอคาถาปาโตเลกาตีวิจูคุยจาวิชามาหักอยู่กาคุยจามาลา 자, 오늘날에도 하나님께서는 이처럼 이 형식적인 그 방식으로만 그분을 섬기는 것을 기뻐하지 않습니다. แม้ในปัจจุบันนี้พระเจ้าก็ยังไม่ทรงพอพระทัยกับการรับใช้พระองค์ในรูปแบบที่เป็นเพียงแค่พิธีการเท่านั้นนั่นเองที่ที่คือเวอเจโอยากะวิชายนยิมามาโจเวโยบิก้าออกโคโลตีวิโชที่ผ่านนะจะกับปฏิเวโยบิก้าโคโลตีวิโชที่ผ่านเจออลีออกข้าโจวิเทตีวิผู้วิจิตายนยิมามาโจผู้วิมาลาวิ 이 하나님의 말씀을 그 불순종하는 자는 유혹을 받을 것입니다. ดังนั้นผู้ที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้นจะถูกล่อลวงนั่นเองถ้าพระตัวแรกวิชาวิโตข้อพลมานาอยู่วิชติพาเลบีวิทาบีวิโลวิทากับคำจันทร์ 데살로니가 후서 2장 10절로 12절에 보면은 진리를 사랑하지 않고 하나님의 말씀에 순종하지 않는 자들은 시험을 받고 심판을 받을 것이라고 말합니다.
พระธรรม2 เธสาโลนิกาบทที่ 2 ข้อที่ 10 ถึง 12 ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ไม่รักความจริงและไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าจะถูกทดลองและถูกพิพากษานั่นเองนี่ที่สองนี่ก็น่าเว้นนี่มากันแล้วที่ชีเรที่ชีเรที่ชีนี่มาคนละเว้นที่ผู้เจ้าต่อเจ้าอาตุมามาลาวิริยบุคคลโอเตียวนาเวกุชาวิโตโคตามหาวิจติปากุชาวิโตโคตามานาอยู่วิจติปาชอชิติปาเลบิบิโลวิทากาคาเลสเดวิทากาคาติโยแต่ผู้ปิตาผู้ตาวิผู้แผ่เ 자, 그들이 하나님의 부르심에 응답하지 않고 또 그분의 말씀에 귀를 기울이지 않았기 때문에 하나님께서는 그들이 회개하도록 하기 위해서 때로는 전쟁이나 또 무서운 형벌을 내리시기도 합니다. ดังนั้นมีคำกล่าวว่าเนื่องจากพวกเขาไม่ตอบรับต่อการทรงเรียกของพระเจ้าและไม่ฟังพระวจนะของพระองค์แม้เมื่อพระองค์ตรัสพระเจ้าจึงส่งสงครามหรือการลงโทษที่น่ากลัวมาให้เขาเพื่อให้เขากลับใจนั่นเองวิชาผู้เบลวิชาเป็นลิปุตโตก็คนพูดตาเววิชาโยธากูอยู่ปีเวลโยธาผู้ปีเวลผู้ปีอยากฆ่าโยมันวิชากูวิธามหาอยู่แลวิชาผู้ปีเป็นวิชาเป็นโตก็ถามมานาอยู่วิธาปัตโตแลวิชาผู้ปีโตโยมานาวิธาปัตโตแลวิชาเลโยเกโลมาโตลาปิโยมาโตลาปิโยเลวิชาโยธาที่อยากปิโยก็จะเวโอเจโยพลุแฮปีเลโยบิบักาโดก็ดูเอ็นปิโย 자, 하나님을 섬기는 바른 자세. 이제 세 번째로는 5절, 6절 말씀에 보면 신자를 핍박하지 말아야 합니다. ประการที่ 3คุณต้องเป็น